ดูความแสนรู้ของวัวตัวนี้กันหน่อยนะคะปกติวัวต้องกินอะไรคะคุณกำพูคะวัวกินหญ้าแต่วัวตัวนี้มันกินกล้วยค่ะเน้นกล้วยเป็นหลักแล้วกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะดูสิคะแล้วกินเนี่ยต้องปอกให้ด้วยนะมือนึงหน่อยกินเอาเฉพาะที่เป็นเนื้อข้างในเนี่ยกล้วยเนี่ยหวานสุกๆเนี่ยนะคะกินกันเป็นจริงเป็นจังเป็นรักเป็นสรรมากเนี่ยเจ้าของต้องไปหาซื้อกล้วยน้ำว้านะมาไว้ทีละวันละ3-4 เครือนะรอให้สุกพอสุกแล้วค่อยๆปอกต้อนมันอย่างเงี้ยค่ะแปลกมากเลยนะคะเป็นวัวเพศผู้อายุได้2 เดือนสีแดงนะคะคุณป้าพิมพ์ชาวบ้านดงบังจังหวัดยโสธรคือกันเนาะเล่ากับว่าวัวมันน่าสงสารนะคือมันเกิดมาก็กำพร้าพ่อแม่เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเกิดมานี่มันกำพร้าเลยมันกำมีดมาเลยกำมีดมันคนละพร้าแล้วมันไม่ชอบคือก็กินนะย่าแต่ว่ากินกล้วยน้ำว้าจะชอบกว่าอ๋อเหรอฮะใช่โอ้ไฮโซเนาะไฮโซค่ะนะคะตอนนี้แกต้องตุนกล้วยน้ำว้าเอาไว้เลยนะคะตั้งชื่อมันว่าเจ้าพายุนะคะแล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันเชื่องมันชอบมาหยอกล้อกับเจ้าของยังกับหมาเลยอ่ะมาออดมาอ้อนอาศัยหลับนอนอยู่ในบ้านนะคะไม่ชอบอยู่ในคอกอยากมานอนกับคนที่ผ่านมาก็มีคนมาขอซื้อเหมือนกันเห็นว่ามันแสนรู้แต่แกก็ไม่ขายแล้วค่ะแกเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะดูสิค่ากล้วยเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยกว่าจะโตตอนนี้เพิ่ง2 เดือนเองเนี่ยเนาะแล้วช่วงที่กล้วยแพงทำไงคะพี่พิมพ์คะมันก็คงกินหญ้ากินอะไรอย่างอื่นด้วยมั้งถ้ามันไม่มีจริงๆใช่ไหมมันก็กินฟางกินอะไรแต่ว่าอาจจะสอนให้เขากินตั้งแต่เด็กอ่ะใช่ไหมเขาก็กินเป็นนะครับกินกล้วยแหมหมายังกินทุเรียนเป็นเลยคุณรัชนีเอาจริงๆหมาที่เลี้ยงในสวนทุเรียนน่ะมันกินทุเรียนเป็นจริงเหรอคือสัตว์มันก็มีการปรับตัวถ้ามันไม่กินของที่อยู่ใกล้ตัวมันก็อาจจะตายเรื่องอะไรมันจะโง่ตายล่ะใช่ไหมล่ะถึงจะเป็นวัวก็ไม่โง่เนาะไม่โง่หรอกมันก็ปรับตัวไปตามสภาพคือคล้ายๆกับธรรมชาติของเขาก็เหมือนมนุษย์เราอะครับฝรั่งไม่กินข้าวเป็นส่วนใหญ่ฝรั่งกินขนมปังพวกเราไม่ค่อยจะกินขนมปังเรากินข้าวเป็นหลักใช่ไหมแต่ถ้าวันหนึ่งเราไปอยู่เมืองฝรั่งแล้วฝรั่งมาอยู่เมืองเราขนมปังสิครับเราไปอดตายรอข้าวอย่างเดียวได้ไงใช่